นิทานเรื่องแมวเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ทุกวันครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าใหญ่มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเหมียวมันเป็นแมวที่ฉลาดและมีนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่นวันหนึ่งเหมียวได้พบลูกไก่ตัวเล็กๆที่พลัดหลงจากแม่ไก่มันดูอ่อนแอและหิวโหยเหมียวรู้สึกสงสารจึงตัดสินใจพาลูกไก่กลับบ้านไปเลี้ยงดูแม้ว่าธรรมชาติของแมวจะเป็นนักล่าและลูกไก่ก็เป็นเหยื่อที่มันควรจะล่าแต่เหมียวกลับเลือกที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างมันดูแลลูกไก่ด้วยความรักและความเอาใจใส่ราวกับว่าลูกไก่เป็นลูกของมันเองเหมียวหาอาหารมาให้ลูกไก่และคอยปกป้องไม่ให้มันตกเป็นเหยื่อของสัตว์อื่นลูกไก่เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและมีความสุขเพราะความรักและการดูแลของเหมียวมันเรียนรู้ที่จะบินเรียนรู้ที่จะหากินและเรียนรู้ที่จะอยู่รอดในโลกกว้างและไม่เคยกลัวเหมียวที่เคยเป็นนักล่าเลยวันหนึ่งขณะที่ลูกไก่กำลังเดินเล่นอยู่ในสวนมันเห็นหมาป่าตัวหนึ่งกำลังแอบเข้ามาเพื่อจับเหมียวกินลูกไก่จึงบินกลับไปบอกเหมียวทันทีเหมียวรู้ว่ามันไม่สามารถสู้กับหมาป่าได้ด้วยตัวเองแต่มันไม่ยอมให้ลูกไก่ต้องเสี่ยงชีวิตเช่นกันลูกไก่คิดแผนหนึ่งขึ้นมามันบินไปหาฝูงไก่ในหมู่บ้านและขอให้พวกมันช่วยกันขับไล่หมาป่าเมื่อฝูงไก่มาถึงพวกมันก็บินเข้าหมาป่าและตีปีกให้เกิดเสียงดังหมาป่าตกใจและหนีไปจากหมู่บ้านมีรอดชีวิตได้เพราะความช่วยเหลือของลูกไก่และเพื่อนๆและจากเหตุการณ์นี้เหมียวก็รู้ว่าความเมตตาที่มันเคยให้ผู้อื่นกลับคืนมาให้มันในที่สุดคติสอนใจความเมตตาและการทำดีต่อผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นใครหรือสิ่งมีชีวิตประเภทไหนมักจะกลับคืนมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงอย่าตัดสินผู้อื่นเพียงเพราะลักษณะภายนอกแต่จงมองให้เห็นความเป็นไปได้ในทางที่ดีในทุกคนแมวเลี้ยงไก่จับมือรักกันไม่กลัวแพ้เชื่อมความสุขรักแท้แม้เลี้ยงไก่เสมอพากันเที่ยวเท่าทองไปอยู่กันไม่มีนายเพื่อนแท้ในโลกพวกเขาร้องเพลงกันเตรียมใจยิ้มทุกวันอยู่กันไม่มีนายเพื่อนแท้ในโลกพวกเขาร้องเพลงกัน